สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับวันนี้บอกเลยว่าหัวข้อของเราน่าตื่นเต้นและมีความผันผวนให้ติดตามกันแบบลืมหายใจเลยทีเดียวมีรายงานล่าสุดจากคริปโตโพเตโตที่พูดถึงสถานการณ์แบบพายุและรุ้งกินน้ำที่กำลังเกิดขึ้นกับเครือข่าย Pi Network นี่คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดที่ทุกคนควรจับตามองครับเอาละครับเรามาลุยกันเลยตัวเลข 96%ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับมันคือสัดส่วนการร่วงลงของราคา Pi Network ซึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาสังเกตการตลาดอาจจะคิดว่าโอ้โหนี่มันจุดจบของโลกชัดๆมันเป็นตัวเลขที่ทำให้เกิดคำถามมากมายเลยครับเกี่ยวกับอนาคตของสินทรัพย์ตัวนี้ลองย้อนกลับไปดูเส้นทางของมันกันสักนิดนะครับเพื่อเห็นภาพรวมตอนที่เริ่มเปิดตัวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้วตลาดให้การต้อนรับอย่างล้นหลามจนดันให้ราคาเคยพุ่งไปแตะจุดสูงสุดที่ราวๆ$3เลยนะแต่ก็นั่นแหละครับความรุ่งโรจน์อยู่ได้ไม่นานหลังจากนั้นมันก็ดิ่งลงมาอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ$0.12นี่คือไทม์ไลน์ที่นำเรามาสู่คำถามสำคัญครับว่าพายุลูกนี้มันได้ผ่านพ้นไปแล้วหรือยังและเพื่อไขข้อสงสัยทั้งหมดนี่คือโครงสร้างหัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้ครับเริ่มจากการย้อนรอยราคาที่ร่วงลงตามด้วยสัญญาณชี้วัด3อย่างคือหนังยาง RSI อุปทานในกระดานเทรดที่ลดลงและปริมาณเหรียญใหม่ที่บรรเทาลงปิดท้ายด้วยอนาคตของตลาดที่รออยู่ครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับย้อนรอยราคาที่ร่วงลงคืออย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ตัวเลขในตลาดเราต้องเข้าใจก่อนว่าทีมผู้พัฒนาเขากำลังทำอะไรอยู่หลังม่านล่าสุดเนี่ยพวกเขาได้เปลี่ยนผ่านระบบไปเป็นโปรโตคอลเวอร์ชัน 2.4 เสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเตรียมจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 25 ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงแม้ว่าการอัปเกรดทางเทคโนโลยีพวกนี้จะยังไม่ได้เป็นตัวจุดชนวนให้ราคาพุ่งปรี๊ดในทันทีแต่มันคือการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆให้กับระบบนิเวศของเขาครับทีนี้ขยับมาดูความเคลื่อนไหวทางตลาดกันบ้างครับสัญญาณที่ 1 หนังยาง RSI ภาพที่อธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพที่สุดเลยก็คือให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับว่าตัวชี้วัด Relative Strength Index หรือที่เรียกกันย่อๆว่า RSI เนี่ยมันทำงานเหมือนกับหนังยางครับเวลาที่เราดึงหนังยางให้ยืดลงมาแรงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็จะเกิดแรงตึงเครียดมหาศาลพร้อมที่จะสนับหรือดีดกลับขึ้นไปอย่างแรงทันทีที่เราปล่อยมือตลาดการลงทุนเนี่ยก็มีพฤติกรรมคล้ายกับกลไกของหนังยางเส้นนี้เลยครับแล้วเชื่อไหมครับว่าค่า RSI ของ Pi Network ในกรอบเวลาแบบรายเดือนตอนนี้ดิ่งลงมาอยู่ที่ระดับ 2.6 จากคะแนนเต็ม 100โอ้โหนี่เป็นตัวเลขที่สุดโต่งมากๆและแทบจะหาดูไม่ได้เลยนะครับมันบอกเราว่าสินทรัพย์ตัวนี้ถูกเทขายมากเกินไปหรือที่เรียกว่า Oversold แบบรุนแรงสุดๆหนังยางเส้นนี้กำลังถูกดึงจนตึงเปรี้ยแทบจะขาดแล้วล่ะครับตามสถิติในอดีตแล้วการที่ราคาดิ่งลงมาแรงๆอย่างรวดเร็วแบบนี้มักจะเป็นสัญญาณเตือนบอกเราว่าการฟื้นตัวอาจจะกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะในทางกลับกันถ้าค่า RSI พุ่งทะลุระดับ70ขึ้นไปมันก็จะเตือนเราว่าเฮ้ยราคากำลังจะเกิดการปรับฐานลดลงนะซึ่งข้อมูลพวกนี้เป็นการวิเคราะห์ตามประวัติศาสตร์และหลักการทางสถิติของตลาดล้วนๆนะครับเพื่อช่วยให้เราเข้าใจความน่าจะเป็นไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนหรือการฟันธงแต่อย่างใดครับมาดูกันต่อที่สัญญาณถัดไปครับสัญญาณที่ 2 อุปทานในกระดานเทรดลดลงประเด็นที่น่าสนใจสุดๆในเรื่องนี้ก็คือแนวคิดเรื่องการเก็บเหรียญครับลองเปรียบเทียบง่ายๆว่าการเอาโทเค็นไปเก็บไว้ในกระดานเทรดหรือ Exchange มันก็เหมือนกับการเอาของไปวางโชว์ไว้ที่หน้าร้านแปลว่าเจ้าของพร้อมที่จะกดขายมันออกไปได้ทุกเมื่อถูกไหมครับแต่การเก็บโทเค็นไว้ในกระเป๋าเงินส่วนตัวหรือ private wallet เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนการเก็บของเข้าโกดังครับนั่นแปลว่าเจ้าของตั้งใจจะถือครองมันเอาไว้เพื่ออนาคตและยังไม่มีแผนจะขายเร็วๆนี้แน่นอนและเมื่อมาดูที่ตัวเลขจะเห็นเลยครับว่าจำนวนโทเค็นบนหน้าร้านได้หดตัวลงจากจุดสูงสุดที่เคยมีประมาณ550ล้านโทเค็นลงมาอยู่ที่545ล้านโทเค็นในปัจจุบันการที่ตัวเลขมันลดลงแบบนี้มันหมายความว่าแรงกดดันในการเทขายระยะสั้นกำลังลดลงครับผู้คนเริ่มย้ายเหรียญกลับเข้าโกดังส่วนตัวกันมากขึ้นซึ่งในมุมมองของนักวิเคราะห์นี่ถือเป็นความเชื่อมั่นและสัญญาณเชิงบวกมากๆจากฝั่งผู้ถือเหรียญครับเดินทางมาถึงสัญญาณสุดท้ายของเราครับสัญญาณที่ 3 ปริมาณเหรียญใหม่บรรเทาลงก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจคำศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์คริปโตคำนี้กันก่อนครับการปลดล็อกโทเค็นหรือโทเค็นอันล็อกมันเปรียบเสมือนการเปิดประตูระบายน้ำเลยล่ะครับเป็นจังหวะที่เหรียญจำนวนมากซึ่งก่อนหน้านี้ถูกล็อกห้ามซื้อขายได้รับการปลดปล่อยเข้าสู่ตลาดแบบตุ้มเดียวพอน้ำไหลทะลักเข้ามามากเกินไปตลาดก็จะเจอกับภาวะน้ำท่วมหรืออุปทานล้นตลาด
และตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยครับสิ่งนี้มักจะไปกดดันให้ราคาสินทรัพย์ลดลง เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญมากๆก็คือ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ถือเป็นวันที่มีมวลน้ำหลากสูงสุดเลยครับ มีเหรียญทะลักเข้าสู่ตลาดถึง 15 ล้านเหรียญในวันเดียว แต่ข่าวดีก็คือในช่วง 4 สัปดาห์หลังจากนี้ ปริมาณเหรียญที่ถูกปล่อยออกมาเฉลี่ยต่อวัน จะลดลงอย่างหวบภาพเหลือแค่ประมาณ 4.8 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ การที่อุปทานใหม่ลดลงอย่างชัดเจนแบบนี้แหละครับที่จะเปิดพื้นที่ให้ตลาดได้พักหายใจ และเปิดโอกาสให้ราคากลับมามีเสถียรภาพได้อีกครั้ง และเราก็เดินทางมาถึงช่วงสรุปของข้อมูลในวันนี้ครับอนาคตของตลาดที่รออยู่มีประโยคหนึ่งที่รวบรวมแก่นแท้ของการวิเคราะห์จาก Crypto Potato ในวันนี้ได้ดีมากๆครับเขาบอกว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยหลังจากพายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงมักจะมีรุ้งกินน้ำปรากฏขึ้นเสมอทั้งค่า RSI ที่โดนดึงจนสุดขีดการลดลงของเหรียญในกระดานเทรดและปริมาณเหรียญใหม่ที่กำลังบรรเทาลงล้วนชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการเกิดรุ้งกินน้ำหลังพายุใหญ่ครับแต่อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอความน่าจะเป็นของกลไกตลาดเท่านั้นไม่ใช่การรับรองผลตอบแทนแต่อย่างใดครับและทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับเมื่อพิจารณาจากการอัปเดตเทคโนโลยีระบบหลังบ้านอย่างต่อเนื่องบวกกับตัวชี้วัดทางตลาดที่เริ่มแสดงสัญญาณของการฟื้นตัวช่วงเวลาวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดของ Pi Network ได้ผ่านพ้นไปแล้วจริงหรือไม่คงมีแต่ข้อมูลกระแสเงินสดและเวลาเท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้ให้คำตอบได้ครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง everything ไว้อีกช่องทางด้วย อ๋อ หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PiBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYCให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ